เออ แรงไหมเดี๋ยววัน แกรนด์สตอรี่ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้สวัสดีครับแกรนครับ พี่ต่ายค่ะ ดูครับ DIY ของเล่นแสนสนุกของพวกเราคือ ปืนกระดาษ จอห์นวิก ผิดเรื่องแล้ว อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำก่อนเลยป้า
นนี้ทำง่ายมากๆเลยนะ อุปกรณ์มีเพียงแค่2ชิ้นเอง นั่นคือกระดาษกับสกอตเทป อย่าพูดมากเลยเดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่า มา โอเค คนละนัด3 รอบ เอาเลยเอา ใช่ไม่โดน ที่โดน ยิง ไม่โดน ไม่โดน โดน เฮ้ยพี่ต่ายมาพี่ต่ายมาแต่ว่า โดน โดน แล้วโดนด้วยนะไม่โด ผ น มไม่เห็น เออ แรงไหมโดน โอเค อันนี้ก็ทำง่ายมากๆเลยนะ ถ้าใครสนใจก็ไปทำกันดูได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามกับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊าย บ๊าย บา บาย ย